ลากอะไรวะน้ำเข้าไปลากจมก็ขนาดนั้นร้อนเลยซอยเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ยOh man, I wish you put that car there. There's the. Well, Wimon was talking about on the bridge. But the thing is, sometimes if the waters from the bridges collapse. They put animal cages. Cages are probably going together. Yeah.ใหญ่ใหญ่3.0นี่7.2 That's where you go down through Montana. Thank you. ถ้าเขามีรถใหญ่นะครับอะไรฮะเต็มเดินที่รถเขาจะรอรับอยู่ตรงไหนครับทุกคนรอยรถถ้าเกิดมีรถทหารออกมาถนนเรื่อยๆแต่ถ้าไม่มีที่เราผมทำ That probably come away. ตรงนี้ใช่ไหมพี่ Yeah. สะพานนี้ใช่ไหมพี่สะพานเดียวนี่แหละครับครับผมรักแม่แม่ยอดมาเอกะเลยเป็นตูนหน่อยครับเป็นท้ายเรือให้หน่อยเป็นท้ายเรือให้หน่อย